ยานยนต์ยุโรปขายไม่ออกสนิมกินเหล็กผุพังสื่อเยอรมนีรายงานว่ารถยนต์ใหม่กว่า 6,000 คันที่ผลิตไว้กำลังเกิดสนิมจอดเต็มลานจอดรถเมืองเอสเซนในเยอรมนีสหภาพยุโรปแทบไม่มีใครซื้ออีกต่อไปเนื่องจากราคาที่สูงเวอร์และปัญหาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ที่ถูกทิ้งให้สนิมกินเล่นฟรีๆคือยี่ห้อโฟล์คสวาเก้นและออดี้ถูกจอดทิ้งไว้เฉยๆนานกว่า6เดือนแล้วพนักงานที่ดูแลระบุว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยทั้งที่ทำงานที่นี่มานานกว่า10 ปีแล้วรถยนต์ถูกนำเข้ามาเท่านั้นแต่แทบไม่มีใครซื้อขับออกไปเลยผู้คนไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนั้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าการพัฒนาสถานีชาร์จและระยะทางขับขี่ที่จำกัดทำให้ผู้ซื้อหวาดกลัวตอนนี้ผู้ผลิตรถยนต์เยอรมนีกำลังล้มลงปัญหาธุรกิจล้มเป็นโดมิโนยังลุกลามต่อไปยังอุตสาหกรรมหนักที่เกี่ยวเนื่องเช่นบริษัททิสเซนกรุ๊ปหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปมีบริษัทในเครือกว่า670แห่งมีชื่อเสียงด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ลิฟต์บันไดเลื่อนและเป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ที่สุดของเยอรมนีและของโลกเตรียมเลิกจ้างพนักงานแผนกเหล็กกล้า 11,000 คนจากทั้งหมด 27,000 คนหรือราว 40% เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กระทบต่อเนื่องไปถึงบริษัทในเครือฐานการผลิตในสเปนและอิตาลีที่มีสัดส่วนรายได้ 9% ของรายได้รวมผู้ผลิตเหล็กกล้ารายใหญ่ที่สุดนี้ทนต่อแรงกดดันจากคู่แข่งในเอเชียที่มีราคาถูกกว่าไม่ไหวเพราะราคาพลังงานในเยอรมนีสูงมากกลายเป็นต้นทุนหลักของอุตสาหกรรมเหล็กกล้านำไปสู่ภาวะขาดทุนจากการดำเนินงานต่อเนื่องหลายปีนอกจากมีแผนเลิกจ้างเป็นระยะแล้วบริษัทจะมีการแยกธุรกิจหรือการขายกิจการลดทิ้งไปเป้าหมายคือการลดต้นทุนด้านค่าแรงงานลงประมาณ 10% ในแต่ละปีเพื่อเอาไปจ่ายค่าต้นทุนพลังงานการปลดพนักงานลดค่าใช้จ่ายจะกระทำต่อไปจนกว่าจะถึงระดับต้นทุนที่สามารถแข่งขันกับเอเชียได้ดังนั้นโรงงานบริษัทในเมืองครอยทันไอเคิร์นซึ่งมีพนักงาน500คนจะต้องปิดตัวลงสนิทอย่างถาวรปี 2566 อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP ของเยอรมนีติดลบ 0.3% สิ้นปี 2567 นี้คงไม่รอดติดลบซ้ำอีกหรือ 0% ช่วงครึ่งปีแรก 2567 บริษัทในเยอรมนีประมาณ 1702 แห่งประกาศล้มละลายปิดกิจการเนื่องจากขาดทุนมีหนี้สินเกินกำลังสิ้นปี 2567 นี้คาดว่าบริษัทจะล้มละลายเพิ่มอีกรวมกว่า 20,000 แห่งจะเกิดการเลิกจ้างและการตกงานจะมากขึ้นอีกทวีคูณไม่ว่าสหภาพแรงงานจะต่อต้านแค่ไหนแต่จะไม่มีอุตสาหกรรมประเภทใดจะดำรงต่อไปได้ถ้าทำแล้วขาดทุนสะสมต่อเนื่องทุกปีประเมินว่าตราบใดที่เยอรมนียังคงคว่ำบาตรพลังงานราคาถูกทางทอดจากรัสเซียแล้วดื้อรั้นนำเข้าพลังงานราคาแพงทางเรือจากญี่ปุ่นสหรัฐฝรั่งเศสอินเดียและจีนที่นำเข้าพลังงานมาจากรัสเซียอีกทีแล้วมาบวกราคาขายส่วนต่างแพงขึ้น4 เท่าให้กับเยอรมนีและสหภาพยุโรปภาคอุตสาหกรรมการผลิตก็จะต้องรับภาระค่าพลังงานเพิ่มเป็น 20-30% ของต้นทุนรวมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าต้องแบกต้นทุนแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นต่างหากอีก 33% การลอยแพเลิกจ้างพนักงานจำนวนมากคือสิ่งแรกที่นายทุนจะเลือกทำได้ง่ายที่สุดจากนั้นผู้ผลิตจะบวกราคาต้นทุนส่วนเพิ่มนี้เข้าไปในราคาขายทำให้รถยนต์เยอรมนีราคาแพงเกินไปจนผู้ซื้อรับไม่ไหวขายไม่ออกล้นสต็อกจอดให้สนิมกินเล่นจนผุพังเสื่อมสภาพเป็นสุสานรถมือสองซ้ำเติมด้วยจีนตอบโต้เอาคืนด้วยการยกเลิกการสร้างโรงงานแบตเตอรี่ในเยอรมนีมูลค่า 4,000 ล้านยูโรยิ่งซ้ำเติมอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไม่สามารถแข่งขันต้นทุนได้เจ็บและจุกหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกแม้แต่นาฬิกาแบรนด์หรูราคาแพงลิ่วของสวิตเซอร์แลนด์ยังต้องเพ่นหนีจากยุโรปไปแอบจ้างผลิตในจีนแค่แปะชิ้นส่วนไม่สำคัญของสวิสเข้าไป 10% ก็กลายเป็น Made in สวิตเซอร์แลนด์ไปอย่างง่ายดายสร้างความเชื่อถือกับผู้ซื้อว่าผลิตสินค้าทั้งหมดในสวิสนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป